แรมสายแรมครับใช่ครับเป็นเครื่องคิดเป็นวาล์วครับเครื่องคิดเป็นวาล์วที่เราใส่วาล์วได้ไหมเราใส่ได้นะแต่ว่าถ้าเราใส่วาล์วก็แสดงว่าเราไม่ได้คิดเป็นวาล์วที่แท้จริงเราก็เป็น2ระบบถูกต้องไหมครับครับช่วงเขาเรียกว่าเวลาถ้าเราจะดูตัวนี้ให้ดูตรงนี้ครับเนี่ยหัวสูบมันขึ้นไม่สุดเห็นไหมครับdetonation ถูกต้องไหมครับ detonation ตรงนี้ขอบฝาเลยถ้าพูดเป็นศัพท์ช่างก็คือ detonation แต่ถ้าพูดถึงว่าภาษาบ้านเราก็คือบ่าพักแรงบ้างล่ะสวิตช์โดมบ้างล่ะครับสวิตช์โดมบ้างแหละ แต่ตรงนี้หาที่ไหนอ่ะตัวนี้บ่าพักแรงมีฝั่งเดียวฝั่งที่เป็นไงไม่มีอ่ะถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าฝั่งที่เขามีเนี่ยเราอย่าลืมว่าเห็นไหมครับหัวเทียนอยู่ด้านบนนี่พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับคือจุดเผาไหม้เนี่ยเรามาจุดด้านหลังถูกต้องไหมครับอันนี้คือเราจุดอยู่ด้านหลังคือเราจุดช่วงโบดาวทำงานเราจุดตรงนี้ถูกต้องครับเดี๋ยวเรื่องคำตอบของโบดาวเดี๋ยวจะตอบให้ฟังนี่เห็นไหมครับฝั่งไอเสียเนี่ยเราไม่มีพูดง่ายๆบาทในตัวเนชั่นเนี่ยมันมีแค่นี้แต่ตรงนี้มันจะย้อยเข้าไปในเครื่องยนต์เราเลยเห็นปะครับย้อยลงไปข้างในครับคือฝังเข้าไปในเครื่องลดเขาเรียกว่าลดความร้อนบนเฮดซิลินเดอร์ตรงนี้ลงไปเราสามารถนะครับที่จะฝังเข้าไปอีกหัวเทียนหนึ่งได้เป็น2หัวเทียน3หัวเทียนได้มันอยู่ที่ระบบไฟที่เรากำลังสร้างครับแต่รายละเอียดตรงนี้เรายังไม่ได้ระบุไปเลยว่าเฮ้ยเราจะทำเท่านั้นเท่านี้แต่ตรงนี้เราต้องคือเราต้องเขาเรียกอะไรอ่ะปฐมบทมันด้วยการชี้แจงให้ฟังว่าของเดิมมันมาแบบนี้นะครับแต่รายละเอียดของเครื่องยนต์ของแรมตัวนี้นะครับมันมีไม่กี่เครื่องในบ้านเรานะน้องปองดูเทคโนโลยีแค่ตรงนี้เราก็คุ้มแล้วสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะผมถามว่าเราสามารถเอาไปใช้ในรถบ้านเราได้ไหมใช้ได้แต่เราอย่าลืมว่ารถคันนี้คือระบบหมุนของเครื่องยนต์เนี่ยเขาหมุนไปทางขวานะเห็นไหมครับคือพูดง่ายเราหมุนตามไปที่ฝั่งขวาบอกนะครับคือบ้านเรามาหมุนไปทางซ้ายถูกต้องไหมครับบ้านเราหมุนทวนเข็มใช่ครับการจุดของพวกรถบ้านเราเนี่ยพอหมุนลงซ้ายปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลทันทีกับช่องลิ้นช่องของน้ำมันเข้าคือรถอันนี้ไม่มีลีดครับไม่มีลีดเลยเพราะว่าใช้นี่เห็นไหมครับคิตเติ้ลวาล์วแล้วน้องปองช่วยส่องตัวนี้เนี่ยคิตเติ้ลวาล์วมีผลตรงไหนรู้ไหมครับมีผลมากๆเลยเพื่อนๆอาจจะขออนุญาตเนี่ยเพื่อนๆดูชายกระโปรงลูกสูบเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมโลเห็นไหมครับน่าจะเห็นอาจารย์นะครับพอท็อปเดสเซนเตอร์เนี่ยชายกระโปรงลูกสูบเนี่ยจะอยู่แค่ตรงนี้ครับจำไว้เลยนะครับว่าตรงนี้คือจุดปิดเปิดใหญ่ไม่ได้นะครับใหญ่เมื่อไหร่ช้าทันทีครับเล็กตามเดิมได้อัพลูกได้อัพซีได้อัพเปอร์เซ็นต์ได้ให้เรามองตรงนี้ครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่หมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกาต้องมองดูเห็นไหมครับตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับครับแบบนี้ไม่เนี้ยเห็นไหมเนี้ยคือเป็นเทคโนโลยีของอิตาลีต่างประเทศเขาจะทำคือแถบยุโรปจะเป็นเครื่องเบรกนี้เนี่ยอย่างจุดสตัดตรงฝาสูบนี่ก็แน่นเพิ่มความแน่นเข้าไปอีกครับมีหลักสตัดอยู่แล้ว4 ต้นเพิ่มไปอีกเห็นไหมครับเพราะความแน่นของสูบบาร์ในตัวเนชั่นก็คือบาร์ฝาสูบเนี่ยจะไม่ได้ใช้แค่สแตนดาร์ดนะครับดูดีๆครับดูที่บาร์นะเดี๋ยวอาจารย์ใช้เบอร์เนียนิดนึงช่วงชักเราเกิดขึ้นมาเนี่ยตามเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งชื่อเลยในเรื่องของช่วงชักแต่ว่าต้องมาทอนจากบาร์เดโทเนชั่นตรงนี้ด้วยตรงนี้มันจะช่วยอะไรพี่เปารู้ไหมมันเป็นเสื้อลมไม่ใช่เสื้อน้ำบางรุ่นเนี่ยย้อยมากกว่านี้อีกอาจารย์ลงไปจุดข้างล่างนึกออกไหมครับลงไปใกล้ทางเดินของทันเฟอร์มากที่สุดครับเนี่ยทำไมมันต้องลึกลงไปอย่างนั้นนะครับอาจารย์เพราะว่ามันลดความร้อนนะครับลดความเครียดของเครื่องยนต์การไหลกลับของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่คือไม่ต้องขึ้นมาสูงมากมันเป็นเทคโนโลยีของเขา
อืม เราสามารถนำมาใช้กับรถบ้านเราได้ ถ้าช่างมีกำลังภายในพอ ครับ เห็นไหมครับ อ๋อนี่จะเห็นรอยมันเลยอาจารย์ ใช่ ขึ้นมา เขานี่วิ่งอยู่แล้วครับ เครื่องแรมตัวนี้วิ่งอยู่แล้ว อันนี้มาทำไฟด้วย ทำไฟใหม่ เพราะว่าระบบไฟตัวนี้อาจารย์ทำใหม่ครับทำใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเสียของทางไป ไม่ใช่อะไรเห็น แล้วก็ ถามกันมาเยอะมากก็เลย ฟังดูนี่โอเค จัด นะ ให้ชมกันเลย จะให้ดูตรงนี้ เปลี่ยนอาจารย์ก็ย้ายชุดไฟของบ้านเราเห็นไหมเห็นแถบไหม ครับ เห็นแถบโลหะตัวนี้ผมใช้ของเซอร์วิโก้นี่เห็นไหมครับแถบตั้น ครับ คือเซอร์วิโก้98 ตัวนี้เป็นกล่องเล็กละเปลี่ยนแม่เหล็กตัวนี้มา8ก้อน เช็คมูลแม่เหล็กเสร็จแล้วก็เอามาใส่ เพื่อที่จะสร้างกล่องไฟขึ้นมาใหม่ มันท้าทายมากน้องปองรู้ไหมมันท้าทายมาก เพราะว่าการสร้างไฟรถญี่ปุ่นเนี่ยเราจะหมุนมาทางนี้ถูกต้องไหมครับ จุดก่อนศูนย์ปลายบนกี่องศา ครับ เช็คจากเดโทเนชันตรงนี้ลงไป วัดเลย วัดจากขอบตรงนี้ลงไป วัดตรงนี้ลงไป แต่ตรงนี้เราจะต้องหมุนไปทางขวามือถูกต้องไหมครับหมุนไปทางนี้นะครับหมุนไปทางนี้หนึ่งการสร้างกล่องมันก็ยากอยู่แล้วสองกล่องมันมีทำได้สองแบบ ครับ แบบไม่เลื่อนองศากับเลื่อนองศานึกออกไหมครับ พอเลื่อนองศาเรามีองศาบวกลบอีก แล้วมีองศามากน้อยอีก มันเกี่ยวข้องนะครับ รู้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานค่อนข้างต้องใช้ความละเอียดและต้องใช้ความเข้าใจพอสมควรพันเซอร์ตัวนี้ต้องเทสก่อน เพราะว่าเรามีของที่แต่งแล้วนะครับมาตรฐานใช้อยู่แค่ 4.7 โวลต์ไม่เกิน 5 โวลต์ ครับ แต่ตัวเนี้ยถ้ามันไม่พอผมต้องสร้างใหม่ เพื่อที่ให้โวลต์มันเพิ่มขึ้น ใช้ขดลวดที่มันใหญ่ขึ้น เบอร์ลวดที่มันเล็กลง แล้วก็ขดลวดที่มันรอบลวดที่มันมากขึ้นในตรงนี้ในเรื่องของพันเซอร์นะครับแต่นี่เป็นพันเซอร์แต่งของผมแต่ว่าในเรื่องของโรลเลอร์ตัวนี้อยู่ที่ 120 มิลซึ่งของเดิมเนี่ยใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่า เต็มบล็อกเลย เต็มเลยครับเต็มเลยแล้วโรลเลอร์เขาจะใหญ่มากไอ้พวกเวทเทรนนิ่งเขาจะใหญ่มากเวทของแม่เหล็กจะใหญ่มาก ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามองไปตรงนี้ว่า1ยากตรงนี้ไม่พอนะครับโจทย์ยากไม่พอ โจทย์เราจะยากกว่านั้นก็คือสร้างไฟขึ้นมา1เป็นองศา หรือเป็นไฟที่ไม่เลื่อนองศาต้องมีการทดสอบและเทสแม่เหล็กเริ่มสตาร์ทที่ 120 ซึ่งเป็นยอดนิยมที่เราใช้กัน ครับ นึกออกไหมครับ KR เนี่ยเราใช้ KR ตัวปี98ตัวกล่องเล็กเนี่ยเอามาใส่ ครับ แล้วที่สำคัญมันยิ่งกว่านั้นอีก คือรถตัวเนี้ยเอาไปวิ่งทัวริง วิ่งทัวริง ใช่ครับทัวริงต้องใช้ไฟช้า ต้องทำมัดลวดกดลวดข้างในเนี่ยสร้างกดลวดขึ้นมานึกออกไหมครับ ครับ พันขึ้นมาเพื่อที่เราจะใช้แผ่นชาร์จ2เฟส2เฟสเพื่อจะใช้โวลต์ที่มากกว่าเดิมถึงเท่าตัว ครับ คำว่า2เฟสเนี่ยของเดิมปกติเราใช้12โวลต์ถูกต้องไหมครับ ครับ พอ2เฟสทุกโวลต์จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว การสร้างเฟสตัวนี้ขึ้นมาแล้วใช้ตัวแผ่นชาร์จเนี่ยตัว2เฟสคือใช้แบตเตอรี่ จากเดิมที่ใช้เป็น AC อยู่แล้วถูกต้องไหมครับตอนนี้มาใช้เป็นแบตเตอรี่แทนอาจจะเป็นแบตลิโพหรือว่าอาจจะเป็นแบตระบบแบตลิเธียม ครับ หรือจะเป็นแบตกลไกที่ใช้เป็นใช้รองรับแผ่นชาร์จได้ ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นโจทย์ที่2จุดที่เราต้องทำ1ก็คือแผ่นชาร์จสร้างใหม่ ครับ 2เอาง่ายๆคือจุดระเบิดเนี่ยคือทำใหม่ สร้างกล่องใหม่ คือทำให้มันเป็นแพทเทิร์น ครับ แพทเทิร์นงาน เป็นโปรเจกต์งานที่นักเรียนส่งมาเนี่ยอาจารย์ก็ต้องทำเพื่อส่งเขา เพราะเขาจริงๆแล้วเขาเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์บริการของแรมเบต้าเขาจะต้องมีการเซอร์วิสรายวันเซอร์วิสรายเดือน ครับ เครื่องตัวนี้มีแค่บ้านเราประมาณ2เครื่อง โอ้โหสองตัวนะอาจารย์ สองตัวแล้วนี่ผมต้องเอาเครื่องตัว ไม่อยากจะถามราคาเลยอาจารย์ ตัวไหนครับ เนี่ยครับ จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ครับเรื่องราคา 7 หลัก ไม่ครับหมายถึงว่าเครื่องเหรอครับ ครับ ถ้ารวมตัวรถเลย7 หลัก เขารู้อยู่แล้วครับเขารู้อยู่แล้ว คนเล่นนะ เขารู้อยู่แล้วครับเขารู้อยู่แล้วครับเพราะว่าราคาตัวนี้มีอยู่แค่รถบอดี้นี้สเปคนี้มีอยู่แค่2คันในบ้านเรา แล้วคนที่สายแรมจริงๆเนี่ยเขารู้ทันที รู้เลย ว่าอยู่ที่ไหนเขารู้เลยครับ ราคาก็ดีดขึ้นไปตรงนั้นเลยครับ ครับผม แล้วที่สำคัญอาจารย์ฝากถึงตรงนี้ด้วยว่า ในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นซิลินเดอร์เฮดซิลินเดอร์การที่คุณจะขุดเบ้าหรือคุณจะไป
เชื่อมตรงเนี้ยไป ครับ ขุดให้รูปทรงให้มันเหมือนอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมือนเขานะครับ โอ้โหน่าจะยากนะอาจารย์ ไม่ได้เหมือนเขานะครับ ผมบอกเลยนะไม่ได้เหมือนเขาแต่เราสามารถทำได้ ถ้าน้องๆคิดว่าน้องๆมีกำลังภายในพอ โอ้โห ก็ลองดูนะครับ โอ้โห PSI เท่าไหร่กี่บาร์กิโลปอนเซนเท่าไหร่นะครับลูกสูบแหวน ผมทำงานผมจะบอกตลอดว่าให้น้องๆอย่าใจร้อน เพราะอะไรรู้ไหมครับต้องฟังดูรายละเอียด ครับ เนี่ยอย่าใจร้อนนะครับขออนุญาตเปิดไฟเนี่ยพยายามอย่าใจร้อนหนึ่งสลับตรงเนี้ยกิ๊บล็อกตรงเนี้ยต้องเปียะครับก้านสูบก็ต้องเปียะ ครับ คือพูดง่ายเกรดอะไรเนี่ยแรงกระชากขาดต่อตารางนิ้วต่อตารางฟุตเนี่ยเท่าไหร่ ครับ เรามีตัวเลข ถ้าไม่มีตัวเลขเราหากินบน ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสเสียหายเยอะ อันไหนไม่รู้เนี่ยบอกไปเลยครับว่า อาจารย์ครับอันนี้ผมไม่ทราบ ผมอยากรู้ อาจารย์มีคำตอบให้ อืม นะครับ บางท่านไม่ทราบนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตชี้แจงนักเรียนบางนักเรียนผมบางคนไม่ทราบพอไม่ทราบเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ครับเขาจะบอกว่าอาจารย์ครับผมต้องการกระพุ้งตรงเนี้ยให้มันใหญ่ ครับ ผมต้องการกระพุ้งตรงเนี้ยขออนุญาตนะกระพุ้งตรงเนี้ยเนี่ยกระพุ้งตรงเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้นผมถามว่าใหญ่เราได้อะไร ครับ ต้องการตัวนี้ใหญ่เราได้อะไรเขาก็ไปแยงครับขออนุญาตนะไปซื้อดอกแยงไม่แพงนะฮะซื้อดอกแยงไม่แพงมาแยงมาแยกกันตรงนั้นผมไม่ว่าไม่ก้าวล่วงของทางน้องๆให้ทำไปเลย ครับ แต่ว่าน้องๆอย่าลืมว่าพอน้องๆไปแยงหรือไปเกาตรงนี้ออกมาเนี่ยปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยขออนุญาตนะคือเนี่ยครับเห็นไหมครับคือยิ่งเป็นแลมเบตต้าหรือว่าเป็นรถที่ใช้คือแลมเบตต้าไม่มีโบว์ดาวน์ ครับ แลมเบตต้าไม่มีแพดอะ อันนี้ ไม่มีโบว์ดาวน์นะครับ โบว์ดาวน์ คำว่าโบว์ดาวน์คือพอร์ตช่วย ครับ พอร์ตข้างหลังเนี่ยครับจริงๆ อ่า โบว์ฝั่งนี้เป็นฝั่งไอดีใช่ไหมพอร์ตช่วยตรงนี้ ครับ เห็นไหมครับ มีทางเดินของคือช่องใหญ่เนี่ยคือทำงานแทนโบว์ดาวน์เลย ครับ แต่ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยคุณไปเจาะรูตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยรถวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย เพราะว่าสัญญาณการเปิดปิดของในเรื่องของคิตเติ้ลวาลเนี่ยตรงนี้ครับขอบบนล่างตรงนี้ ครับ มันสัมพันธ์กับช่วงชัก อืม น้องๆต้องเข้าใจนะครับ กว้างก็สัมพันธ์กับลูกสูบ ครับ เปอร์เซ็นต์ความกว้างที่อาจารย์คำนวณให้นะครับวันนั้นที่คำนวณเทน่าน้องวิศวะเอี่ยวนะครับ ครับ นั้นต้องเข้าใจว่ารายละเอียดตรงนี้น้องๆช่วยดูแล้วช่วยวิเคราะห์ให้ช่วยคือเราต้องวิเคราะห์ร่วมกันนะแล้วสังเคราะห์ร่วมกันว่าอาจารย์จะช่วยสังเคราะห์อีกทีว่าเป็นยังไงเห็นไหมครับว่าอันนี้คือทันเฟอร์ AB อยู่ร่วมกันเลย ครับ ทันเฟอร์ AB อยู่ร่วมกันเลย แต่โบว์ดาวน์เห็นไหมครับกลายเป็นช่องใหญ่ ม คือโบว์ดาวน์เล็กๆ ตรงเนี้ยไม่มี ไม่มี คือทางเดินของลีดก็ไม่มีลีด ครับ ใช้อะไรรู้ไหมครับทำงานตรงนี้ อยากรู้ไหมครับ ครับ นี่ครับใช้เมื่อกี้ที่อาจารย์วัดให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้ชายกระโปรงของลูกสูบตัวเนี้ย อืม ปิดเปิดทางเดินน้ำมันเข้ามา ครับ น้องปองเขาเปิดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วการจ่ายไฟกี่องศาแล้วผมจะสตาร์ทติดเครื่องได้ อืม เห็นไหมครับชายกระโปรงตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุด ครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกมันจะเป็นตรงกันข้ามเลยนะครับนายช่างของบ้านเราเนี่ยเกือบค่อนข้างเยอะอยู่ ครับ บางทีก็เอามาถ่ายรูปนะครับน้องปองรู้ไหมว่าลูกสูบลูกหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นนะหมื่นกว่าบาท เป็นอย่างนี้อาจารย์ แล้วไปใส่เครื่องกลึงเนี่ยไปใส่เครื่องเอาไปใส่เครื่องกลึงเมนวลเนี่ยปาดไปแล้วครับ ครับ ปาดลูกสูบตัวเนี้ยกลึงออกไปแล้วกลึงไป1มิลก็ถ่ายรูปกลึง2มิลก็ถ่ายรูปกลึง3มิลก็ถ่ายรูป อืม หนักไปกว่านั้นนี่ครับน้องๆหงายท้องขึ้นมาครับล้วงข้างในออกให้เบา อืม แล้วขออนุญาตฮะพอคุณทำตรงนั้นปุ๊บผมถามหาน้ำหนักเดิมเนี่ยมีไหมครับ มีให้อาจารย์ไหมน้ำหนักเดิมของน้องๆเนี่ยมีให้อาจารย์ไหมครับ ครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วพอไม่มีแล้วปุ๊บตรงเนี้ยนะครับคือการปิดเปิดของทางเดินไอดีเราเมื่อกี้เนี่ย ครับ เราก็ต้องใช้ชายกระโปรงลูกสูบถูกต้องไหมครับ ครับ พอเราไปขีดเขาครึ่งมิลเนี่ยทุกอย่างช้าลงถูกต้องไหมครับ ครับ พอมันช้าลงปุ๊บสตาร์ทติดยาก อืม พอมันปิดช้าปุ๊บก็สตาร์ทติดยากนั่นแหละครับมีผลเลย อืม ตรงนี้สำคัญครับพยายามอย่าไปตัดอย่าเพิ่งไปตัดตรงนี้อย่าเพิ่งไปตัดตรงนี้ ครับ นะครับให้ปิดเครื่องก่อนอะไรก่อนว่ากำลังอัดก่อน อืม ถูกต้องไหมครับ
สำคัญมากครับตรงนี้รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรถบ้านเรารถญี่ปุ่นรถอิตาลีรถอเมริกาอะไรก็แล้วแต่รถเยอรมันแล้วแต่ตรงนี้สำคัญลูกปืนปลายก้านเม็ดน้อยมากสำคัญครับให้เลือกใช้อย่างดีเลยครับไม่ต้องไปใช้อย่างธรรมดาของถูกไม่ใช้ครับสลักก็ให้วัดขนาดเลยให้วัดขนาดตรงนี้อาจารย์ขออนุญาตหยิบเบอร์เนียร์แป๊บนึงได้ครับแป๊บนึงนะครับน้องปองเห็นไหมครับว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้เครื่องยนต์ไอ้ตรงบ่าในตัวเนชั่นตัวเนี้ยครับซึ่งรถบ้านเราเนี่ยน้อยครั้งที่จะไม่ทำแล้วก็ตรงนี้ครับสาเหตุที่เรายังคุยไม่ถึงเมื่อกี้น้องปองดูนี่นะเนี่ยครับความยาวของช่วงชักยิ่งยาวมากเท่าไหร่ครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราร้อนมากๆต่อเสื้อขึ้นมาต่อเสื้อขึ้นมาต่อเสื้อขึ้นมาน้องๆรู้ไหมครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันร้อนครับและลูกสูบก็จะติดทันทีครับแต่ถามว่าพอมันติดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันก็เสียหายชำรุดครับเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อยบ่าเดโทเนชันตรงนี้ลงมาได้ถูกต้องไหมครับครับย้อยลงไปพื้นที่ที่เราต่อขึ้นมาเป็นไงครับก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรแต่ฝาสูบเนี่ยเราย้อยเอาความร้อนลงไปจุดเผาอยู่ข้างล่างครับความร้อนมันก็จึงพื้นที่ความร้อนมันก็แคบลงน้อยลงแล้วเราก็ต้องไม่ต้องเจอกับปัญหาโรคสูบติดก็อย่างนี้ครับรายละเอียดแป๊บนึงนะครับขออนุญาตใช้เวอร์เนียร์นิดนึงนะครับสาเหตุที่ใช้ตัวใหญ่เพราะอะไรวะตัวอักษรมันมองชัดเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมครับว่ากี่มิล16มิลพอ16มิลปุ๊บเนี่ยรายละเอียดมันก็มีตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมความแข็งแรงไงความแข็งแรงเนี่ย70มิลครับตอนนี้ลูกสูบ70นะครับโอ้โหก็ช่วงชักก็มีตัวเลขอยู่เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ในเรื่องของก้านสูบในเรื่องของความแข็งแรงกระชากขาดต่อ1ตารางนิ้วต่อ1ตารางฟุตครับเคยรู้บ้างไหมครับตัวนี้น้องๆเคยสัมผัสบ้างไหมได้ละเอียดกันยาวๆเลยนะก็คือในอ่างตัวนี้ครับในรายละเอียดของตรงนี้พยายามที่สุดนะครับพยายามอย่าไปโดนมันมากคือเนื้อแท้ของเขาเนี่ยถ้าน้องๆฟังอยู่หรือว่าดูคลิปสต็อปไบต์คลิปนี้อยู่เนี่ยอาจารย์อยากจะให้ความรู้นิดนึงน้องปองรู้ไหมครับว่าก้านสูบของเดิมเนี่ยผมยกตัวอย่างสมมุติว่าตอนนี้ยาวอยู่ที่100มิลครับถ้าน้องปองยืดก้านมานะครับยืดตัวก้านอย่างเดียวนะครับช่วงชักไม่ยืดนะครับช่วงเชือกเราใช้เดิมนะครับเราสามารถเปลี่ยนก้านใส่101มิล102มิล103มิล104มิล105มิลได้น้องปองรู้ไหมว่าพื้นที่ที่เราไปแยงเมื่อกี้เนี่ยที่น้องๆที่นั่งแยงกันตรงนี้นะนั่งแยงแล้วก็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 ถ่ายรูปแล้วก็ลงเฟซน้องรู้ไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของแท้ของเขากระดาษทรายสักแผ่นผมยังไม่ให้ไปโดนเลยเพราะอะไรอาจารย์คือความสมบูรณ์ของเขามีอยู่แล้วครับคือเวลาบางคนไม่เข้าใจบางท่านไม่เข้าใจว่าพอเราหยิบแข้งขึ้นมาปุ๊บเรามีความคิดเนี่ยเรามีอะตอมอยู่เล็กๆเนี่ยเรามีแกนซีรั่มแกนสมองอยู่เล็กๆเนี่ยไปเกาไปแยงไปเขี่ยไปแคะไปแงะไปอะไรของเขาออกไปแล้วคุณรู้ไหมว่าทางเดินพวกนี้ผิดรูปแล้วผิดรูปผิดร่างจริงๆเนี่ยทุนที่เขาจดบริษัทเนี่ยมีมูลค่าอย่างมากมหาศาลเลยเขาจะทำอ่างโตขนาดไหนก็ได้อ่างแคบขนาดไหนก็ได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามองตรงนี้ถ้าเราอยากให้พื้นที่ตรงนี้ค่าความชื้นตรงนี้เพิ่มไม่ต้องแยงครับอันนี้ผมแนะนำนะแล้วทำไงอาจารย์เปลี่ยนก้านให้ยาวขึ้นสักนิดนึงครับ1มิลตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็กว้างขึ้นมาแล้วการไหลกลับของลูกสูบเนี่ยการกระแทกน้ำมันที่อยู่ในห้องตรงนี้ในห้องแรงอัดขั้นที่1เนี่ยก็เบาลงแล้วพอเบาลงเป็นไงครับถูกต้องไหมครับพอเบาลงเกิดอะไรขึ้นครับความยาวของก้านตรงนี้มันจะทำให้ห้องแข็งตัวนี้มันกว้างขึ้นครับถูกต้องไหมครับพอความยาวของก้านตัวนี้มันยาวขึ้นนิดนึงตรงนี้มันก็จะกว้างขึ้นทันทีพอกว้างขึ้นทันทีเนี่ยผลที่ประโยชน์ที่เราได้มาคือน้ำหนูอากาศเราจะเล็กลงไพลอตเราจะเล็กลงแล้วพอเล็กลงแล้วเป็นไงครับน้ำมันที่เราใช้เนี่ยเราก็จะเล็กลงไปด้วยเพราะลดอากาศก็เท่ากับลดน้ำมันเศษ1/4ของอากาศก็เศษ1/4ของอากาศเศษ1/4ของนมหนู1เบอร์ถูกต้องไหมครับก็คือเบอร์อากาศนั่นแหละถูกต้องไหมฮะ0.25 โอ้โห4 ครั้งก็เท่ากับ1เบอร์ถูกต้องไหมครับ1เบอร์สมมุติเบอร์101คุณขยับอากาศไป4จุดคุณก็เหลือเบอร์100แล้วแต่ถ้าคุณไปเยอะอากาศอีก4จุดคุณก็เท่ากับเป็น101หรือ102ไปแล้วเพราะฉะนั้น
ตรงนี้สำคัญมาก อืม ก้านสูบยาวขึ้นได้ ครับ ก้านสูบเราสั้นลงได้ ครับ แต่อย่าลืมว่าเนื้อแท้ของเขาต้องเก็บไว้ ครับ เครื่องยนต์ตัวหนึ่งราคา7 หลัก ผมถามนิดหนึ่งเครื่องกึ่งของอาจารย์เนี่ยราคายังไม่เท่าเครื่องเขาเลย แล้วเราจะไปปาดของเขาออกได้ยังไงครับ ครับ เราจะไปทำของเขาได้ไง อืม เราทำได้คือเพิ่มเนื้อประเกน ครับ ถูกต้องไหมครับ เพิ่มเนื้อประเกนขึ้นมาได้ เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ พื้นที่ตรงนี้เห็นไหมครับ น้องๆดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบรรยายตรงนี้นะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าการที่เราลูบผิวแข็งลูบผิวปอกเสื้อลงไปฐานปอกออกไปตรงแค่เนี้ยพื้นที่ในห้องข้อเหวี่ยงเราเนี่ยกว้างขึ้นเท่าไหร่ อืม น้องๆเคยรู้ไหมครับ อืมไม่ทราบอาจารย์ ไม่รู้ครับ ครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านผมเห็นมาแล้วก็ทำเป็นรูปเว้าแหว่งอะไรของเขา อืม ไปตามสไตล์ที่เขาทำอันนั้นอาจารย์ไม่ว่า ครับ แล้วแต่เนอะ แต่ อืม ผมไม่ว่าเลยผมไม่ก้าวก่ายงานของน้องๆจะแยงเสื้อสวยขนาดไหน ครับ ดีใจด้วยซ้ำไปที่น้องๆมีงานแยงเสื้อ อืม เพื่อนๆมีงานแยงเสื้อน้องปองรู้ไหมว่าแยงเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยทรมานมากเลยนะครับ เข้าใจ แยงนานมากกว่าจะได้รูสวย ก ๆ ว่า มา จะได้ ถ่ายคลิป ครับ กว่าจะได้รูสวยๆมาถ่ายคลิปให้พวกเราดูกัน ครับ แต่ตรงนั้นอาจารย์ก็เข้าใจแหละอาจารย์อยากให้ทุกน้องๆที่แยงอยู่ตอนนี้มีงานเยอะ ครับ ๆแล้วมันจะได้มีเม็ดเงินมาหมุนเวียน ครับ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคิตเติลวาลต้องความเข้าใจกับคิตเติลวาลก่อน ครับ คิตเติลวาลจะไม่เหมือนลีดวาล อืม รูไอเสียเห็นไหมครับรูไอเสียทำไมไม่กลม ใช่อาจารย์ เป็นแคปซูล ครับ ถูกต้องไหมครับ ครับ ก็ลองทำดูนะครับน้องๆกำลังแยงเสื้ออยู่ลองแยงส่งแคปซูลดูมันได้อะไรมา จดลงสมุดอบตไว้เลยครับว่าได้อะไรมาบ้าง อืม วันนี้เราแยงไปขนาดนี้ได้อะไรมาบ้าง ครับ เปิดความกว้างกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกสูบเราได้อะไรมาบ้าง อืม เปิดความสูงกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกสูบเราได้อะไรมาบ้าง ครับ ถูกต้องไหมครับ ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวเลขที่เราต้องคุยกัน อืม แล้วที่สำคัญที่พี่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือกำลังอัด PSI ครับ ถ้าต่างประเทศเขาจะเรียกกิโลปอนด์เซน อืม ถ้าต่างประเทศล้ำเข้าไปอีกเขาจะเรียกบาร์บ้านเราก็เรียก PSI ครับ เรียกได้ 3 อย่างเอาเครื่องมาวัดดู ครับ สตาร์ท1ครั้งได้เท่าไหร่2ครั้งได้เท่าไหร่3ครั้งได้เท่าไหร่ อืม แต่ที่สำคัญต้องบิดคันเร่ง อืม สุด เพื่อที่จะไม่ให้มีแรงต้านในห้อง ID ครับ ถูกต้องไหมครับ นี่แหละครับในเสื้อสูบของเขา อืม ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงลูกปืนบนเปลี่ยนแปลงได้ ครับ อัพซีก็ให้อัพขึ้นมาเลยครับ ครับ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นแรงเฉื่อยฝากเรื่องแรงเฉื่อยด้วยครับ อืม เนี่ยครับฝากเรื่องแรงเฉื่อยด้วย ถ้าดูคลิปนี้นะอาจารย์ให้ความรู้ไปเลยว่า2 อย่างเนี่ยครับมันคือแรงเฉื่อย อืม แรงเฉื่อยของเครื่องยนต์ตัวนี้ ครับ สลักกับลูกปืนตัวเนี้ย อืม แล้วก็ลูกสูบ อืม คุณหาค่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ แล้วคุณถึงจะเอาไปต่อรองกับข้อเหวี่ยงของคุณได้ อื้อหือ จำไว้นะครับว่าข้อเหวี่ยงเป็น power band แต่ต้องน้อยที่สุด ครับ แต่ถ้าคุณอยากแต่ต้องจริง ๆ คุณต้องหาน้ำหนัก อย่า ตัวนี้ให้ได้ก่อน ครับ พอเรามีน้ำหนักตัวนี้ได้เท่าไหร่ แล้วเราถึงจะมาหาแก้ไขที่ power band ครับ power band ของเดิมอยู่ที่2กิโล4ขีดกับ4กรัม ครับ คุณช่างตัวนี้ได้เท่าไหร่ คุณแก้ไขตัวนี้ได้เท่าไหร่ คุณต้องการต้นให้รุนแรงมากกว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดู power band ในเรื่องของข้อเหวี่ยงกัน อื้อหือ ถูกต้องไหมครับ ครับ แต่คุณอย่าลืมว่าน้ำหนักตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก อืม เพราะลูกสูบมันไม่ได้อยู่เฉยๆนี่ ครับ มันหมุน ครับ เขาเหวี่ยงหมุน ขยับ ลูกสูบ ตลอด ก็ขึ้นลงถูกต้องไหมฮะพอขึ้นลงมันก็กลายเป็นแรงเฉื่อย อืม ยาวสั้นมันก็แรงเป็นการปิดเปิดของช่องทางเดินของทันเฟอร์แล้วก็ช่อง ID ครับ ไอเสียก็ถูกคายจากด้านบน อืม แหวนคือกำลังอัดของ PSI บาร์กิโลปอนด์เซน ครับ ฝาสูบเฮดสแลนเดอร์คือใช้จุดระเบิด1หัวเทียน ครับ ถูกต้องไหมครับ สมมุติอาจารย์สมมุติก็ได้ครับ สมมุติฐานขึ้นมาว่า ผมสามารถใส่2หัวเทียนได้ อ่าฮะ สามารถใส่3หัวเทียนได้4หัวเทียนได้5หัวเทียนได้6หัวเทียนได้ ใส่ได้หมดครับถ้าเรามีกำลังภายในพอ แต่พอเราใส่ไปแล้วเนี่ยประโยชน์ที่ได้คืออะไร ครับ ถูกต้องไหมครับน้องปอง ครับ ถ้าประโยชน์ไม่ได้ เราอย่าลืมว่าเราแต่งรถเนี่ยเราใช้สมองใช้ความคิดของพวกเราเนี่ยบางคนก็ชอบแบบนี้ บางท่านก็ชอบอย่างนี้ บางท่านก็ชอบอย่างนี้ แต่อย่าลืมนะครับผมฝากในเรื่องของน้ำหนักนะ ฮะ น้ำหนักของลูกสูบแล้วก็สลักแล้วก็ลูกปืนปลายก้า ต้อง น เอามาคำนวณ คือแรงเฉื่อยครับ ครับ สมมุติว่าเราทำรถคันหนึ่ง110 ซีซี ครับ ลูกสูบเนี่ยหนักอยู่แค่ 2 กรัม ฮะ แต่พอเราทำ150 หนักอยู่ 4 กรัม อืม ข้อเหวี่ยงลูกนั้นต้องบาลานซ์เท่ากันไหมครับ ครับ ไม่เท่านะครับ ฮะ
ถูกต้องไหมครับ ครับ เพราะว่า 2 กรัมกับ3 กรัมแล้วก็4 กรัมแล้ว5 กรัมแล้ว6 กรัม7 กรัมแล้วถ้าเกิดเราทำรถผมขออนุญาตทำรถ650ซีซี อืม ข้อเหวี่ยงคุณต้องใช้เวทเทรนนิ่งขนาดไหนครับ อืม มันต้องเริ่มจากตรงไหนครับ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย ลูกสูบเนี่ย ก็ต้องเริ่มมาจากลูกสูบแล้วก็สลักแล้วก็คลิปล็อก ครับ ผมเชื่อว่าน้องๆบางคนยังเข้าใจกันคนละแบบ ผมอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังทำรถ ไม่ว่าจะเป็น2 จังหวะหรือ4 จังหวะ ทุกอย่างมีตัวเลข อืม ความแข็งแรงมันอยู่ที่สลักถูกต้องไหมครับ ครับ ลูกปืนปลายก้านตัวนี้กี่เม็ดนับดูนะครับ อืม มันมีกี่เม็ดนับดูนะครับ ไม่ได้นับเลยอาจารย์ ใช่ครับถ้าคือเม็ดมากขึ้นก็ช่วยกันทำงาน ครับ เม็ดน้อยลงก็อยู่ที่ความแข็งแรงเหมือนกัน ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญสลักคลิปล็อกก็เน้นอย่างดี ลูกสูบเน้นอย่างดี เห็นอย่างนี้ชุดหนึ่งเป็นหมื่นนะครับเนี่ย ครับ ไม่ได้ถูกนะครับ อืม ลูกสูบชุดหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ ในรายละเอียดเครื่องยนต์ประมาณนี้ แล้วก็ในฟันเฟืองพวกนี้ถ้าเราไม่จำเป็นก็อย่าไปกัดงานบ้านเรามาใส่ ผมไม่ได้ว่าช่างบ้านเราทำไม่ดีนะครับ อืม สั่งงานนอกเข้ามาก็ได้ อืม ตรงนี้คือเลดไลน์วันนี้ที่เราจะแจ้ง ครับ นะครับ โอ้โห นี่ได้ยาวเลยอาจารย์ ใช่ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะถอดแม่เหล็กให้ดู นี่ได้ยาว เดี๋ยว มาก ถอด เล ให้ ย เหล็กให้ดู อาจารย์แต่วันเนี้ยเขาเกามาแล้ว ไม่ครับไม่ครับคือรายละเอียดตรงนี้เป็นอย่างนี้ สาเหตุที่ทำตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ครับ ผมไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ อืม ผมไม่ได้บอกว่าห้ามทำหรือทำไม่ได้ ครับ แต่ตรงเนี้ยคือรถเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยซีซีเดิมมันน้อย ครับ แต่ตัวนี้คืออัพซีซีขึ้นมามาก แล้วก้านสูบตัวเนี้ยถ้าจะเปลี่ยนยาวได้ไหมได้ ครับ แต่ความลงตัวของลูกสูบตัวเนี้ยคือเราต้องเริ่มทีละนิดก่อนครับ อืม คือจริงๆมันมีบอสโตกมีบอมันมีแข้งเคสของรุ่นใหญ่อยู่แล้ว ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องเก่านะครับเป็นเครื่องสำรองนะครับ ครับ แต่ถ้าตัวใหม่ที่มันเป็นใหม่ๆจริงๆไม่ให้แตะนะครับ อืม เพราะว่ามันเป็นอ่างโตมาเลย อืม นึกออกไหมครับ ครับ อ่างมันจะโตขึ้นมาเลย ครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นของอ่างเล็กสามารถอัปเดตได้ อืม อัน โเค อันนี้ก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ผม ครับ ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ ครับ แต่ถ้าจะทำอย่างที่อาจารย์บอกให้อัพก้านขึ้นมาเนี่ยอัพขึ้นมาได้ ครับ เราก็ต้องวัดกำลังอัดในห้องก้านถูกต้องไหมครับ ฮะ กำลังอัดในห้องก้านสมมุติว่าเราก้านเรายาวขึ้นมาจากเดิม100 มิล ครับ ขึ้นมาเป็น102กำลังอัดอยู่ที่เท่าไหร่ อืม ถ้าเราเกิน103กำลังอัดเราอยู่เท่าไหร่ อืม 104 105 106 107 108 109 110กำลังอัดอยู่เท่าไหร่เราต้องตอบได้ ครับเราต้องรู้ แล้วถ้าเกิดเรามานั่งเกาตรงนี้ออกไป แล้วแข้งเราไม่ขาดออกไปข้างนอกเลยเหรอ ครับ บางท่านเชื่อมมาข้างนอก ทะลุ เนี่ย เลย เป็นก้อนอย่างนี้เลยทีนี้งานช่างก็ได้ดีอะก็ได้ตังค์ดี อืม แต่ถามความเป็นจริงแล้วว่าถ้าเราเปลี่ยนก้านยาวได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดี ครับ ถูกต้องไหมครับ ครับ เพราะฉะนั้นให้น้องๆมองว่าการไหลกลับของลูกสูบเนี่ยอย่าให้เครียดนึกออกไหมครับ ตอนนี้มันหมุนขวาครับเครื่องยนต์ตัวนี้ ครับ มันจะไปมันจะหมุนทางเดียวกับ หมุ นาฬิกา ตมเข็ม นาฬิกา ตมเข็มนาฬิกา คือมาตรฐานรถญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะหมุน ทวนเข็ม ทวนเข็ม ครับ จำไว้เลยครับ แต่ตัวเนี้ยหมุนตามเข็มนาฬิกา ครับ ถูกต้องไหมครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ อือหือ แล้วก็มีเฮสตัวนี้ครับเฮสเซนเดอร์ก็คือฝาสูบ ครับ ตัวนี้มี2หัวเทียนด้วยนะครับพี่ปอง โอ้ นี่ไงเปิดมาข้างหลังนะปองค่อยๆเปิดมาเปิดมาเลยครับ เนี่ย เปิดมาด้านไหนฝาอยู่นั่นเอาก็ขวดน้ำมันออกก่อนขวดน้ำมันออกก่อนไม่แกลลอนน้ำมันออกก่อน อ๋อ แกลลอนน้ำมันออกก่อนครับน้องปองเอาออกมาแล้วเปิดมาเห็นไหมครับมันจะมี2หัวเทียนอยู่อันหนึงนั่นแหละครับอันนั้นแหละครับอันนั้นแหละติดมาอ่ะ โอ้อันนี้เดี๋ยวไว้คุยกันได้ไหม เอาได้ ว่าให้ชมก่อน ให้ดูก่อน ชม ให้ดูก่อนให้ดูก่อนเห็นไหมครับมันมี2หัวเทียนเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวมาคุยกันว่าเหตุผลอะไร ใช่ครับ ถึงเป็นหัว2หัวเทียน ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า การเผาไหม้คือเราไม่จะอัพลูกกัน ครับ แต่ไม่เห็นมีใครอัพหัวเทียนกันเลย ใช่อาจารย์ ใช่ไหมครับ ผมเคยรู้แต่ว่าถ้า ครับผม รถในมอเตอร์ไซค์ในระบบ2หัวเทียน3หัวเทียนมีอยู่ในรถอินเดียค่อนข้างเยอะ ใช่ครับน้องปองใช่ค ครั รับบ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ครับ เพราะว่าเราใช้รอบต่ำในระยะทางสั้น ฮะอาจารย์ครับ ๆ แล้วคนค่อนข้างต่างประเทศเราเป็นคนตัวใหญ่ ครับ แล้วเครื่องยนต์ก็คือทำงานตึงอยู่ตลอดเวลา ครับ คือเอาง่ายๆคือต้องการไฟที่แก่ขึ้น ฮะ คือองศาไฟแก่เราก็ทำให้ได้อยู่แล้ว อืม ผมก็ดีใจนะ ผมก็ภูมิใจนักเรียนเขาคิดอยากจะเรียนตัวนี้ อื้อหือ แล้วทีนี้พอทำออกมาเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนในเรื่องของระบบ CDI นะครับ ครับ มีทั้งบอดี้เล็กแล้วก็บอดี้ใหญ่ ตอนนี้ทำแผ่นเสร็จแล้ว ครับ อาจารย์ทำแผ่นเสร็จแล้วมีทั้งเลื่อนองศาแบบ ครับ AC แล้วก็มีทั้งเลื่อนองศาแบบ DC อื้อหืออื้อหือ แล้วก็มีแบบไม่เลื่อนองศา AC แล้วก็ไม่เลื่อนองศา DC ด้วย ครับ การว่าไม่เลื่อนองศานี่คือองศามันจะน้อยมาก ครับ การขยับเขยื่อนขององศาเนี่ย อืม เพราะเดิมทีเนี่ยเราสั่งชุดไฟของเดิมเขามาเนี่ยแพงมาก ครับ
มันแพงมากน้องปองแพงจริงๆไม่ใช่ถูกๆนะครับทีนี้ในเรื่องของมันเซอร์ผมเอาญี่ปุ่นมาลงเพื่อเอางานโมดิฟายของอาจารย์อ้นเนี่ยใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็เอาโรลเลอร์ของ KR ยอดฮิตนี่แหละแล้วก็ทำตรงนี้ใหม่ทำอะแดปเตอร์ตรงนี้ใหม่นะครับใช้น็อตทุกอย่างนะครับพวกน็อตเป็นเกลียวเป็นอะไรต่างๆเป็นการคลายเป็นอะไรหมดคือชิ้นส่วนมีไม่เยอะนะครับแต่ละอย่างแพงมากแพงมากครับชุดนี้ผมมีอีกชุดหนึ่งนะครับชุดลูกสูบเล็กมีอีกชุดหนึ่งผมมีอีกชุดหนึ่งนะครับมีสูบเล็กสูบกลางสูบใหญ่ครับแล้วก็มีค่อนข้างเยอะแต่ด้านในก็เป็นแม่เหล็กของก็มีระบบไฟของเป็นฟินคอยของ KR นะครับครับเป็นสปิโก้98เหมือนกันผมก็มาทำแผ่นชาร์จให้พูดง่ายๆว่าสั่งที่อาจารย์ก็ได้เดี๋ยวสั่งที่สาขาที่นี่ก็ได้โอเคเพราะว่าทำจบทั้งหมดครับคิดว่าน่าจะส่งตอนแรกว่าจะส่งก่อนปีใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็รอนิดนึงนักเรียนเข้าใจอาจารย์อยู่บอกว่าอาจารย์ครับผมเข้าใจแล้วครับเพราะว่าอาจารย์เป็นคนของประชาชนก็ต้องละเอียดมากครับอาจารย์นี่ทุกจุดจริงไหนๆก็จะนั่นละเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะครับโอ้โหผมชอบจริงอาจารย์นี่ครับคือเราเป็นคนเราเป็นช่างเนี่ยเราต้องมีเขี้ยวเล็บโอ้โหเข้าใจไหมครับครับเราเป็นช่างเราต้องมีเขี้ยวเล็บสายตาต้องไวโอ้โหนะสมองก็ต้องได้ด้วยครับแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าขี้น้อยใจนะไม่เอานะคืออาจารย์พูดอะไรผิดไปเนี่ยโทรมาบ่นได้เลยนะทักมาบอกว่าอาจารย์พูดตรงนั้นแรงไปว่าผมอย่างไงไม่มีนะครับเห็นไหมครับแฉลอาจารย์เห็นไหมครับตัวเลขเห็นไหมครับผมไม่เห็นไม่เห็นเหรอครับตัวนี้มัน5มิลครับครับตรงนี้ย้อยลงไป5มิล5มิลน้องๆทำรถญี่ปุ่นตอนนี้ทำรถแข่งอยู่ตรงนี้รายการทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่กำลังจัดแบบระดับประเทศเนี่ยน้องๆอยากเอาไปใช้อาจารย์ไม่ว่านะถ้าน้องๆอยากจะให้มันสมบูรณ์แบบลองพิมพ์เลยครับบอกว่าศึกษามาจากทิปของ EP ของ Stop Bike ที่อาจารย์อ้นสอนแล้วผมจะบอกทุกอย่างเลยว่ามันเกิดจากอะไรอาจารย์ครับถ้ามันช่วยในเรื่องลดความร้อนได้ครับผมแล้วไม่ต้องใช้หม้อน้ำได้ไหมถ้าเป็นรถไม่ต้องใช้ก็ได้ครับหรอครับครับผมจะบอกน้องปองอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้พื้นที่ข้างบนเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าคุณจะใช้ก้านยาวขนาดไหนเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับพื้นที่กวาดของช่วงชักข้างบนขึ้นมานะครับครับพื้นที่กวาดช่วงชักขึ้นข้างบนขึ้นมาเนี่ยยาวมากนะครับความร้อนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยลูกสูบเราย้อยลงไปไฟก็เผาลงไปมันก็จะร้อนขึ้นแล้วปัญหาลูกสูบติดปัญหาลูกสูบเครื่องยนต์เครียดเนี่ยการไหลกลับของเครื่องยนต์เนี่ยมันเครียดนะครับ6,000 ครั้งต่อนาทีเนี่ยมันค่อนข้างเครียดนะครับเครื่องยนต์สแตนดาร์ดนะแต่ถ้าเป็นโมดิฟายเนี่ยวัดรอบเราอยู่เลขอะไรนั่นคือการไหลกลับของเครื่องยนต์มันไปถึงนู่นเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะย้อยลงไปมาตรฐานเขาย้อยมา5มิลแล้วเราย้อยลง10มิลได้ไหมได้แต่เราก็ต้องสร้างผิวผนังตรงนี้เป็นเดโทเนชันตรงนี้ให้มันมีความเข้าใจให้พอครับถูกต้องไหมครับครับถ้าเราย้อยลงไป10มิลคุณก็ต้องย้อยลงเกินนั้นได้ครับเพราะฉะนั้นให้เอาไปคิดดูว่าอันนี้ความเร็วน่ะมันเกิดขึ้นได้อันนี้เขาไม่ได้คิดรถเครื่องหลักล้านเนี่ยเขาไม่ได้ใช้บุคลากรเพียงคนเดียวนะเขาใช้เยอะมากเป็นทีมงานเขาครับเป็นทีมงาน R&D ของเขาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ทำแต่รถบ้านเราในเรื่องของ R&D นะครับคือทดสอบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่พอมีโอกาสได้เรียนรู้กับทางต่างประเทศหรือว่าศึกษามานานแล้วครับไม่ใช่ว่าแค่เราก็อยากนำแนวคิดตรงนี้มาให้น้องๆได้รับทราบกันดูดิครับว่าบูสต์ตัดกี่ตัวน้องปองลองนับดูดิครับเยอะครับอาจารย์เยอะมากนะครับทั้งที่4ตัวก็พอแล้วเนาะตัว7ตัว8ตัวได้นะอาจารย์ใช่ครับผมเห็นแวบๆรถน้องๆเครื่องยนต์น้องๆเนี่ย500 cc 600 cc เนี่ยใช้บูสต์ตัดแค่4ต้นเนี่ยมันไม่อยู่หรอกครับไม่มีทางที่จะอยู่ได้คือถึงอยู่ได้แต่ว่าก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับพอเลยตรงนั้นมาปุ๊บก็ไม่อยู่แล้วครับกระจายแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้ให้ตระหนักในเรื่องของชายกระโปรงที่กึงอยู่ก็ให้คิดขึ้นมาอีกสักนิดนึงถูกต้องไหมครับเพราะคุณอาจจะกึงเรื่อยๆคือถอดเสื้อสูบมาไม่ทำอะไรกึงชายกระโปรงก่อนไม่ต้องแล้วครับถ้ามันสั้นเราต่อได้ต่อได้นะครับต่อได้ด้วยต่อได้สิครับถ้าเราจะต่อแล้วมันมีผลเรื่องของการแตกหักแตกไม่ใช่ครับเราก็ต้องใช้ลูกสูบลูกใหม่ที่ใกล้เคียงที่สุดและที่มันยาวออกมาสั่งผลิตได้ไม่ใช่เราไปต่อมันถ้าต่อตอนนั้นมีเรื่องผมก็งงแต่ถามได้ด้วยแต่ถามว่าต่อได้ไหมผมต่อนะ
ผมต่อ ได้ด้วยเหรออาจารย์ ครับผม เอาจริง จริงครับเรื่องจริงครับ เอ้า ผมต่อไว้ในเจ็ตสกี750ผมต่อไว้นะครับ ต่อชายกระโปรงลูก ใช่ เนี่ย ค อา รับ จารย์ ผมต่อไว้ แต่ต้องใช้กำลังภายใน มหาศาลเลยนะ ครับ แล้ววันหน้าเนี่ยมีโอกาสนะผมจะให้ดูลูกสูบที่ต่อชายกระโปรงให้ดู ขอชมหน่อยนะอาจารย์ วันนี้ยังครับ ครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวไว้มีโอกาส ให้ดู ร เครื่อง นะ เลย อา ค จา รับ รย์ เดี๋ยวให้ดูที่เครื่องเลย โอ้ต่อชายกระโปรง แต่ว่าน้องปองต้องสัญญากับอาจารย์ก่อนว่า ต้องเป็นสปีดโบ๊ทนะครับ อ่า เพราะ ได้ ว่าอัน ครับ นี้มันเป็นสตรีทแดก จะเป็นสต็อปโบ๊ทโดน มันจะสต็อปโบ๊ทอยู่ตอนนั้นเป็นสต็อปโบ๊ทครับสต็อปโบ๊ท โอ้ ครับ ได้เลยอาจารย์ ถ้าเป็นสต็อปโบ๊ทเมื่อไหร่ได้เจอแน่ครับ เปิดหัวมานี่ได้เรื่องเลยนะ อลังการยิ่งกว่าแรมนี่ครับแรมอลังการอันนั้นอลังการยิ่งกว่าแรมอีก โอ้โหได้เรื่องเลยนะ ตัวเลข อาจารย์ มีเรือนไม้คือชุดไฟใช้กี่โวลต์สตาร์ทกี่โวลต์อะไรกี่โวลต์เป็นเครื่องยนต์750ของเจ็ตสกีเป็นเครื่องยนต์650เจ็ตสกีแล้วก็เป็นเครื่องยนต์550ของเจ็ตสกีแล้วใช้กำลังไฟเท่าไหร่สตาร์ทเครื่อง อืม เพราะฉะนั้นน้องๆไม่ใช่ว่าเราเติบโตมาบนสังเวียนความเร็วเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นแต่เวฟเราไม่ได้ทำเป็นแต่ KR ครับ ต้องทำให้ได้ทุกรุ่นครับ เครื่องทุก ย่า แบบอาจารย์ ทุก ทำหมด รูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์เราต้องทำครับ อืม ถ้าไม่ประทับใจหรือว่าอันไหนที่ไม่ตรงต่อใจ มีข้อ น้อง สงสั ๆก็ ยก็ โทรมาพูดคุยกัน เนาะ คุยกันครับเพราะว่าถ้า เนอะ ไม่คุยกันเราไม่รู้ อืม อาจารย์ก็มุ่งเน้นให้ความรู้ แต่ว่าฝากถึงเพื่อนๆในช่างทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแยงเสื้อหรือเป็นลงกึงหรือเป็น ครับ ทำรถเพื่อที่จะขายงานให้น้องๆเนี่ยนะครับ ครับ อยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจ เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้การพูดการสื่อสารด้วยวาจาเนี่ยบางครั้งเขาก็อาจจะตัดสินใจเร็วไปนิดนึง ครับ บางทีก็อาจจะรีบตัดความรู้ไปนิดนึงรีบพูดไปนิดนึง ครับ บางทีเราต้องค่อยๆคุยกัน อืม เพราะว่าเราเป็นช่างนะครับ บางครั้งเราก็คือเขาโผล่มาหน้ากระดานเลยเนี่ยกี่ ครับ บาท อืม อย่างเงี้ย ใช่อาจารย์ เข้าใจไหมไอเราก็เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บนึงได้ไหมครับ ไม่ผมอยากรู้เลย ผมบอกอย่างนั้นคุณโทร เข้าใจครับอาจารย์ อย่างนั้นคุณโทรได้ไหมครับเขาบอกผมไม่โทรผมจะพิมพ์ นั่นแหละครับ อ้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยคืออาจารย์หรือว่าจะเป็นนายช่างทุกคนเนี่ยก็มีหัวใจเหมือนเราพวกเรา ครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะถูกต้องไหมครับ ครับ เราเป็นนายช่างก็ต้องมีหัวใจเหมือนกัน ให้บางทีถามมาด้วยๆผมก็งงเหมือนกันอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอกครับ เราก็รักทุกคนนะครับ ครับ ถ้าไม่รักผมไม่สอนขนาดนี้หรอก ลองไปปรับใช้ดู ครับ นะครับ1ลูกสูบ ครับ 2เดโตเนชั่น ครับ นะครับ3โรลเลอร์ของแม่เหล็กนะครับ ครับ ความโตนะครับแล้วก็ก้านสูบใน ครับ เรื่องของยาวสั้น อืม ความยาวขึ้นมาเท่าไหร่ห้องแข็งจะเย็นมากเท่านั้น อืม เราจะไม่ต้องไปเขี่ยแข็ง ต้อง พื้นที่ตรง ไปเขี่ยข้าง นี้ หลัง ตัวนี้เป็นเครื่องเก่าแล้ว แต่ ครับ ว่าถ้าเครื่องตัวใหม่ไม่แตะเลยครับ ครับ ไม่แตะเลยแก้ไข อืมโอ้ครบ ครับ จบ ผม โอ้โหนี่ไล่กันมาเต็มปอดเลยนะอาจารย์ ครับผม เอาละครับ ต้องขอบคุณ วัน อา นี้ จาร ต้ ย์ องขอ คนด้วยขวา ขอโทษ มา ด้ ก วยนะ เลยที่เอาเรื่องของแรมมาให้พวกเราได้รับทราบข้อมูลได้เป็นความรู้กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์อ้นห้วยขวางมากครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ